1 ในอันซีน New Chapter 2023 ถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชหรือถ้ำพญานาคซึ่งได้จำลองเป็นวังบาดาลที่มีพญานาค4ตระกูลเมื่อเข้าสู่ภายในวังจะพบกับพระรัตนมณีมหาบาดาลพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอลามเด่นตระหง่านประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาคเป็นภาพที่สวยงามอย่างมากถือว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งด้านหลังขององค์พระประธานเป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยและมุกสุดตระการตาที่ดูแล้วสัมผัสได้ถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์มากๆตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราได้สามารถเบิกทรัพย์มาใช้ด้วยคาถาเปิดขุมทรัพย์เงินล้านพญานาคห้ามลืมเลยนะจุดนี้และจุดอื่นๆอีกมากมายติดตามต่อกันได้เลยวัดมณีวงศ์นครนายกสุดอลังการวังพญานาคการเงินสุดปังซุปประตูทางเข้าสีทองอลังการมีรูปปั้นพญานาคซึ่งเป็นมนุษย์ผู้ชายเฝ้าประตูทั้งสองฝั่งส่วนกำแพงวัดเป็นสีทองทอดยาวโดดเด่นด้วยลวดลายแกะสลักจนสุดของกำแพงมีพระพุทธรูปอุ้มบาทอยู่ตามช่องประตูปูชนียสถานที่สำคัญมีดังนี้ตรงกลางคือพระพุทธรูปสีทองปางบาลิไลอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งบนก้อนศิลาพระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงายมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำและอีกด้านหนึ่งมีลิงถือลวงพึ่งถวายพระปรางนี้เป็นพระบูชาสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนด้านขวาคือพระอุโบสถเป็นสีทองอลามรอบกำแพงมีรูปปั้นกินรีสีทองประดับโดยรอบข้างในอุโบสถเป็นสีทองเช่นกันงดงามด้วยลวดลายแกะสลักบริเวณกำแพงประดิษฐานหลวงพ่อศิวลีซึ่งเป็นประธานด้านซ้ายคือวิหารเซียนที่ด้านบนประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองนามว่าหลวงพ่อพันล้านพระพุทธรัตมณีศรีหทัยนเรศวิหารเซียนสร้างได้อย่างอ่อนช้อยงดงามเสาทุกต้นมีรูปปั้นมังกรรอบเสาด้านในมีรูปปั้นเทพต่างๆที่สามารถเข้าไปสักการะขอพรได้มีทั้งหมด9จุดได้แก่จุดที่1พระประธานจุดที่2เทพกวนอูจุดที่3พระสังฆจายจุดที่4พระกสิติคันโพธิสัตว์จุดที่5เจ้าแม่กวนอิมจุดที่6เง็กเซียนฮ่องเต้จุดที่7ไฉสิงเอียจุดที่8เจ้าพ่อยี่กอหงจุดที่9 24เทพธรรมบาลและเซมซียักษ์ตรงทางออกก็มีศาลแม่ลุ่งอรุณทิพย์ศาลแม่ย่าตองอ่อนถัดเข้ามาด้านในจะพบกับศาลคุณตายายคุณยายกลีบที่ซึ่งเคยมีข่าวดังออกหนังสือพิมพ์สกู๊ปพิเศษหน้า1เดลินิวในช่วงปี 2551 กราบไหว้ศาลตากับยายศักดิ์สิทธิ์แจกโชคร่ำรวยมาแล้ว5งวดซ้อนและมีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญและแก้ชงอยู่ด้านหน้าศาลนะครับมาต่ออีกจุดกันเลยไหว้พระขอพรพระพุทธปางป่าเลไลก็จะพบกับจุดร่วมทำบุญมากมายบริจาคข้าวสารสังฆทานข้าวสารบริจาคน้ำดื่มถวายชุดขาวตายายตาเชิดกับยายตุ้ยถวายสังฆทานพระไตรร่วมบริจาคลงศพกราบไหว้พระสงฆ์สักการะบูชาปิดทองคำเปลวและสิ่งที่ทำให้วัดมณีวงศ์เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมของสายบุญสายมูทั้งหลายคือวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชหรือถ้ำพญานาคบางคนเรียกว่าวังพญานาคโดยด้านหน้าทางเข้าอาคารที่เป็นที่ตั้งของถ้ำจะพบกับสะพานที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นที่จำลองการข้ามห้วงนรกตัวสะพานจะเป็นพญานาค5เสียนพร้อมองค์พญานาคจำแรงที่อยู่ในสระบัวซึ่งด้านข้างถัดจากสระบัวจะเป็นห้วงนรกที่มีมือจำนวนมากชูขึ้นมาถือว่าเป็นงานศิลป์ชั้นยอดที่ประณีตและแฝงคติธรรมข้อคิดได้เป็นอย่างดีเมื่อเดินเข้าสู่ภายในวังจะพบกับบ่วงนาคบาทซึ่งมีความเชื่อว่าให้เราเดินผ่านบ่วงนาคบาทงูกินหางพุทธคุณสุดหายากจะให้คุณเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่มีวันสิ้นสุดเราก็แวะจุดแรกในถ้ำกันก่อนเลยกราบไหว้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและสามารถถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ได้อีกด้วยและตามความเชื่อของคนโบราณก็คือถ้าได้ถวายสังฆทานแล้วจะส่งผลให้ชีวิตเราคลายทุกโศกโรคภัยไปได้เพราะถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองอีกทั้งยังมีศิลปกรรมต่างๆที่สวยงามและเทวรูปอีกมากมายเช่นองค์ท้าวเวสสุวรรณเลือกเอาผ้าแดงมาผูกตามวันเกิดได้เลยและมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธอีกด้วยเช่นพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านพุทธทาสภิกขุหลวงปู่มั่นและครูบาศรีวิชัยรวมทั้งรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรและรัชกาลที่5ให้ผู้มาเยือนได้สักการะขอพรเสริมสิริมงคลเราพร้อมที่จะเข้าถ้ำกันแล้วไปเลยวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชหรือถ้ำพญานาคของวัดมณีวงศ์ได้จำลองเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคทั้ง4ตระกูลคือตระกูลวิรูปักษ์สีทองตระกูลเอลาปะทะสีเขียวตระกูลฉัพพยาพุตะสีรุ้งและตระกูลกันหาโคตมะสีดำและบริวารรวมแล้วมากกว่า 1,400 ตัวถูกปั้นด้วยลายแกะสลักที่มีศิลปะอ่อนช้อยซึ่งในถ้ำได้ประดับตกแต่งด้วยไฟสีต่างๆให้ความรู้สึกราวกับได้เข้ามาอยู่ในวังบาดาลที่เป็นสถานที่ของเหล่าพญานาคจริงๆไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็เห็นประติมากรรมปูนปั้นพญานาคที่งด
ดงามเต็มไปหมดบริเวณภายในถ้ำมีพื้นที่กว้างขวางเชื่อกันว่าถ้าใครได้ไหว้ขอพรจากองค์พญานาคแล้วก็จะได้รับความเมตตาประสบความสำเร็จและมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้ความศรัทธาเรื่องพญานาคของคนไทยกำลังมาแรงหลายๆคนต่างก็อยากจะไปเยือนสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องพญานาคเพื่อขอพรกันสักครั้งบรรยากาศสัมผัสได้ถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์มากๆเราเดินจนมาถึงไฮไลท์ของเราพระรัตนมณีมหาบาดาลพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอลามเด่นตระหง่านประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาคเป็นภาพที่สวยงามอย่างมากถือว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งด้านหลังขององค์พระประธานฝั่งนิพพานเป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยและมุกที่ดูแล้วสุดตระการตาตรงจุดนี้จะเป็นจุดให้เราได้สามารถเบิกทรัพย์มาใช้ด้วยคาถาเปิดคุมทรัพย์เงินล้านพญานาคห้ามลืมเลยนะจุดนี้เพื่อการเงินสุดปังตรงทางออกก็จะมีจุดตักบาตรข้าวสารและยังสามารถเป็นเจ้าภาพปูนปั้นกันได้อีกด้วยพร้อมทั้งมีเครื่องรางของขลังให้เราได้เลือกบูชากันตามชอบใจเลยเป็นไม้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ที่เป็นไม้ไงไว้จุดธูปกันไว้จุดตรงนี้อันไหนไม่ดูไม่ดีไม่งานจับได้เลยนะคะจับไม่ดีจับไม่ดีสอบถามเลยพี่มันนางกวักมีตั้ง5 มือน่ะพี่แกบอกว่าถ้าเป็นมือเดียวกวักไม่ทันอ๋อถ้าเป็นมือเดียวกวักไม่ทันก็เลยทำ5 มือมีที่นี่ที่เดียวป่ะฮะใช่เพิ่งเคยเห็นนะเพราะส่วนใหญ่จะมีแค่มือใช่เพราะส่วนใหญ่เห็นมือเดียวโอเคขอบคุณครับวัดมณีวงศ์ถือว่าเป็นพุทธศาสนสถานอีกแห่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความงามที่มาจากความศรัทธาสวยงามขนาดไหนอีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมงานพุทธศิลป์ที่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมศิลปะไทยยังแฝงธรรมะไว้ในความงดงามอีกด้วยและใครมีเวลาว่างหรือกำลังมองหาสถานที่เติมเต็มความสุขทางใจและอยากพาครอบครัวมาไหว้พระเสริมสิริมงคลแถมยังใกล้กรุงเทพอีกด้วยต้องมาเช็คอินกันให้ได้เลยนะครับวัดนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นบางช่วงเวลาต้องจองคิวเข้าวังพญานาคกันด้วยนะครับ